ลิปในวันนี้ผมอยู่กับ Wireless Monitor ที่จะช่วยให้คุณสามารถได้ยินเครื่องดนตรีที่คุณเล่นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนี่คือ X-Vive U4 ครับผมสวัสดีครับผมบีมเองนะครับและคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวระบบ Wireless Monitor จากทาง X-Vive ซึ่งจริงๆเนี่ยผมใช้ Wireless ของ X-Vive อยู่นะที่ผมพูดอยู่เนี่ยอันเนี้ยก็คือ X-Vive U5 ซึ่งเป็น Lavalier Wireless ที่ผมใช้จริงจังแล้วก็คือสภาพเนี่ยยับเยินอยู่พอตัวนะเพราะผมใช้มาเป็นเวลาประมาณสัก2 ปีได้แล้วตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยครับในเรื่องของคุณภาพเสียงแล้วก็ Dynamic Range คือใช้จริงจังจน X-Vive เขาสปอนเซอร์กันเลยทีเดียวนะก่อนที่เราจะมาดูในเรื่องของหน้าตาเนี่ยเรามาดูบันเดิลก่อนเลยนะคะว่าทาง X-Vive เนี่ยเขาให้อะไรมาในกล่องบ้างนะสิ่งแรกเนี่ยเขาจะให้เบอร์ชัวร์มาด้วยนะว่าเขามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างแล้วก็คู่มือในการใช้งานที่ทุกคนชอบอ่านกันเป็นประจำผมเชื่อว่าทุกคนอ่านกันหมดแหละเอาเป็นว่ารู้กันครับสำหรับคู่มือบันเดิลชิ้นต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ USB ที่ใช้ในการชาร์จเสียบเส้นเดียวสามารถชาร์จได้ทั้งตัวรับและตัวส่งเลยอันเนี้ยชอบมากเลยครับบันเดิลชิ้นต่อมาจะเป็น XLR แปลงเป็นตัวหัว TS 6.35 มิลนะจะใช้กับตัวส่งสัญญาณและบันเดิลชิ้นสุดท้ายอันนี้จะเป็นซองสำหรับใส่ X-Vive U4 นั่นเองเรามาดูหน้าตาของเจ้า U4 กันนะเขาก็จะมาในรูปแบบของตัวรับกับตัวส่งเนาะตัวรับเนี่ยเขาก็มาในรูปแบบของรูปทรงสี่เหลี่ยมวัสดุก็จะเป็นโลหะเป็นส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีพลาสติกผสมไปด้วยนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นโลหะเนาะด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของที่คาดเบลต์นั่นเองเนาะเอาไว้คาดกับพวกเข็มขัดกับกางเกงอะไรก็ว่าไปซึ่งมันมีความทนทานสูงมากๆเลยนะครับจากที่ผมใช้งานตัวคาดมาเนี่ยตัว U5 ที่ผมใช้ก็เป็นเหมือนกันนะครับโคตรแข็งแรงเลยครับผมด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีโลโก้ X-Vive แล้วก็บอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น receiver ในโมเดล U4 นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มที่เอาไว้ใช้เลือก channel สัญญาณเสียงนะครับเขาก็จะมีให้6 channel แล้วก็จะมีไฟบอกด้วยเนาะเวลากดเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น volume เสียงนั่นเองตรงกลางตรงนี้เป็นในส่วนของไฟแสดงสถานะเปิดปิดเครื่องด้านบนก็จะมีแจ็ค 3.5 มิลสำหรับต่อกับหูฟังแล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะครับด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพอร์ตชาร์จซึ่งเป็นพอร์ตแบบ micro USB จริงๆเนี่ยแอบขัดใจเล็กน้อยแต่เข้าใจได้ว่า Product ตัวนี้เนี่ยมันรันมาหลายปีแล้วเขาก็เลยยังให้เป็นพอร์ต micro USB ในส่วนของตัวส่งเองเนี่ยนะครับก็หน้าตาดูดีเป็นโลหะผสมพลาสติกขนาดเนี่ยสามารถกำได้สบายก็จะเป็นขนาดที่ค่อนข้างเล็กเลยทีเดียวนะครับซึ่งปุ่มต่างๆเนี่ยก็มีมาน้อยนิดเช่นเดียวกันเลยนะครับก็จะมีปุ่มเลือก Channel ตรงนี้จะเป็นในส่วนของปุ่มเปิดปิดแล้วก็ปุ่มเลือกในส่วนของการรับสัญญาณเนาะว่าจะเป็น auxiliary หรือจะเป็น line ด้านบนตรงนี้เป็นพอร์ตการเชื่อมต่อ XLR นั่นเองซึ่งสัญญาณเป็น balance นะครับเราสามารถใช้ตัวแปลงที่เขาให้มาตรงนี้เนี่ยแปลงเป็นสัญญาณ unbalance ได้นะวัสดุโดยรวมเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างดูดีมากๆเลยนะครับแล้วก็การออกแบบเล็กกระทัดรัดเลยเราไม่ค่อยเจอระบบ Wireless Monitor ที่มีขนาดเล็กทรงๆเนี่ยสักเท่าไหร่นะครับแต่ทาง X-Vive เนี่ยเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็หน้าตาเป็นมิตรดูดีมากๆเลยครับในเรื่องการใช้งานเนี่ยค่อนข้างใช้งานง่ายมากๆเราสามารถที่แบบไม่ต้องอ่านคู่มือเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ไวมากๆเลยเพราะว่าปุ่มมันมีน้อยครับแล้วก็ในการปรับเข้าใจได้ง่ายมากๆเลยครับต่อมาเราจะมาดูในส่วนของสเปคของเจ้า X-Vive U4 กันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเขามีการรับส่งสัญญาณหรือว่าสเปคอื่นๆที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับการรับส่งสัญญาณเนี่ยเขาจะรับส่งสัญญาณเป็น Wireless 2.4G ความละเอียดในการรับส่งสัญญาณเสียงเนี่ยอยู่ที่ 48K 24 บิตรับส่งสัญญาณเป็นแบบโมโนนะครับไม่ใช่สเตอริโอ Dynamic Range เนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวอยู่ที่107 dB นะครับพอ Dynamic Range สูงแล้วเนี่ย Noise Ratio ก็จะต่ำมากๆเลยเสียงก็จะสะอาดมากขึ้นนั่นเองครับ Latency ของตัวนี้เนี่ยเขาเคลมไว้ที่5 มิลลิเซกหรือต่ำกว่า5 มิลลิเซกการดีเลย์อะไรเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลยด้วยซ้ำไประยะการรับส่งสัญญาณเนี่ยสามารถรับรองได้ไกลสุดที่เขาเคลมไว้อยู่ที่ 27 เมตรซึ่งเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับว่ามันสามารถรับรองได้ 27 เมตรจริงหรือเปล่าไปดูกัน
ตัวนี้เนี่ยสามารถเลือก Channel เสียงได้ทั้งหมด6 Channel ใช้เป็น6ตัวส่งได้พร้อมกันแยกเสียงของใครของมันได้เลยส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าก็แอบตึงอยู่นะถ้าใช้6ตัวพร้อมกันในเรื่องของการส่งสัญญาณไปมาในเรื่องของการใช้งานจริงแบบสัญญาณรบกวนต่างๆแม้แต่กระทั่งตัว aux out ที่มิกเนี่ยก็อาจจะตึงอยู่เหมือนกันนะใช้6 aux out เลย ไม่ธรรมดาครับนอกจากนี้เนี่ยครับเราสามารถซื้อตัวรับมาพ่วงกับตัวส่งได้นะครับก็คือเป็น1ตัวส่งแล้วก็จะใช้ตัวรับเป็น3 4 5 6 7ตัวเนี่ยสามารถรับรองได้แต่ว่าคนที่ได้ยินเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเดียวกันหมดเลยนะแบตเตอรี่ต่อการชาร์จ1ครั้งเนี่ยจะอยู่ได้5ชั่วโมงสามารถเสียบไปด้วยใช้ไปด้วยคุณสามารถเอา power bank เนี่ยมาต่อถ้าคุณอยากจะใช้เกิน5ชั่วโมงหรือว่าใช้ไปแบบโดยไม่ต้องแคร์ว่าแบตจะหมดหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็สามารถเสียบได้นะครับผมก็ต่อ power bank แล้วก็เอา power bank ใส่กระเป๋าไปด้วยสเปคหลักๆของเจ้า X5 U4 เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับต่อมาเนี่ยเราจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับว่าเฮ้ยการใช้งานตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็มันเหมาะกับใครบ้างคือเราเป็นคนที่แบบว่าอัดกองคนเดียวทำโปรดักชันคนเดียวทั้งหมดเลยนะทั้งคลิปที่ทุกคนเห็นเนี่ยผมทำตั้งแต่ Pre-Production ไปจนถึง Shooting ไปจนถึง Post-Production คือทั้งหมดผมทำคนเดียวหมดเลยครับมันก็จะมีแบบบางทีที่แบบกดถ่ายแล้วกล้องตัดอย่างเงี้ยบางทีแบบดูไปดูมามุมกล้องมันไม่ได้วะบางครั้งครับเราก็ต้องถอดสายคือปกติเราใช้เป็นระบบสายมาตลอดนะเสียบกับอินเทอร์เฟซเพราะอินเทอร์เฟซอยู่ใกล้เราเลยบางทีเนี่ยลืมครับลุกไปเลยสายหูฟังดึงครับบางทีสายหูฟังเนี่ยแทบจะขาดหรือไม่ก็ audio interface เนี่ยแทบจะหลุดติดเรามาด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็แบบมันมีตึงนิดนึงเนาะแต่พอมาใช้ระบบไวเลสแล้วเนี่ยนะมันก็จะมีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากยิ่งขึ้นเราสามารถแบบโอเปเรตอะไรต่างๆได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับยิ่งเราเองเป็นคนที่ใช้ตัว X5 อยู่แล้วครับตัวนี้เนี่ยเป็น X5 U5 ผมเข้าใจว่าภาคการรับส่งสัญญาณเนี่ยเหมือนกันแต่จะต่างกันที่ลักษณะการใช้งานการปรุง impedance ในเรื่องของเสียงต่างๆให้เหมาะกับการใช้งานผมก็เลยลองเอามาต่อดูครับสรุปว่ามันสามารถเชื่อมต่อกับตัว U5 ได้ครับคือผมสามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวส่งนะครับแล้วก็ผมสามารถฟังมอนิเตอร์จากตัวนี้ได้ใช่ไหมครับแล้วผมใช้ U5 เนี่ยเป็นตัวรับสัญญาณที่ตัวนี้ส่งมาด้วยเข้าไปที่กล้องด้วยมันก็สามารถทำให้เวลาซินภาพซินเสียงอะไรก็ง่ายขึ้นด้วยในอีกมุมมองนึงผมสามารถเอาคลิปนี้ไปใช้ได้เลยเป็นเบื้องหลังว่าเฮ้ยนี่เรากำลังทำเพลงนี้อยู่นะกำลังอัดอยู่นะ ดึงไปใช้ได้เลยมันง่ายมากครับเพราะว่าในกล้องเรามันมีเสียงอยู่แล้วที่อยู่ในหูเราสามารถดึงไปใช้งานได้เลยในอีกมุมมองนึงเนี่ยนะครับในมุมมองโปรดักชันเนี่ยด้วยความที่ผมเองหลังๆก็มีการถ่ายคลิป cover ให้คนอื่นด้วยเนาะมันค่อนข้างสำคัญมากเลยนะถ้าเราได้ยินเสียงในหูไปด้วยว่าไอสิ่งที่เขาตีไปเนี่ยมันซินส์กับเพลงในจุดไหนบ้างหรือว่าในเพลงเนี่ยมันมีสกอร์อะไรบอกมีอะไรมาร์กบอกเราได้บ้างครับสามารถกำหนดจุดที่เราถ่ายคิวในการถ่ายมุมกล้องมันทำได้ง่ายมากขึ้นเลยครับเพราะว่าเราได้ยินเสียงเพลงไปพร้อมกับคนที่เล่นคนที่ตีคนที่ดีดกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ภาพออกมาดูดีมากขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยครับอย่างเช่นแบบตีสเปลชอย่างเงี้ยหรือว่าเพลงหยุดแล้วล่ะเราควรจะถอยกล้องออกมาถูกต้องไหมครับเวลาที่เราได้ยินในหูเนี่ยมันสามารถที่จะบอกคิวตัวเองได้ว่าตอนเนี้ยต้องถอยกล้องออกมาแล้วกำลังจะตีแล้วรีบวิ่งเข้าไปถ่ายเจาะจุดนั้นเจาะจุดนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันทำให้ผมมีความสุขในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะก่อนหน้านี้เนี่ยผมเอา X5 U5 เนี่ยแหละเอามาสลับกันเนาะเอาตัวรับแล้วก็เปิดเร่ง dB ไปสูงๆเลยเพื่อต่อกับหูฟังแล้วก็เอาตัวส่งตัวเนี้ยไปเสียบกับอินเทอร์เฟซเพื่อฟังมันก็พอฟังได้แต่ว่าสัญญาณเสียงมันไม่ดังนะเพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อต่อกับหูฟังครับทีนี้ระบบ Wireless Monitor เจ้า X5 U4 ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้งานแบบไหนบ้างส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันไม่ใช่แค่นักดนตรีอย่างเดียวแล้วล่ะสิเพราะว่าผมเองเป็นทั้งนักดนตรีเป็นทั้งคนทำสายโปรดักชันเนี่ยผมมองว่ามันใช้งานได้กว้างมากๆแล้วมันทำให้ชีวิตเราดีมากๆเลยถ้าพูดถึงนักดนตรีเนี่ยก็แน่นอนแหละครับในเรื่องของการเอาไปเล่นไลฟ์เล่นสดเล่นร้านหรือใครที่ต้องการอยากจะได้ยินเสียงในหูเนี่ยชัดมากขึ้นนะครับตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆแล้วก็ในเรื่องการเชื่อมต่อด้วยความที่ตัวมันเล็กแค่นี้เองพกพาไปได้สะดวกเลยครับกระเป๋าอันเล็กๆใบเดียวเนี่ยก็พกไปเชื่อมต่อได้แบบง่ายดายมากๆแล้วครับพอพวกเสียงมอนิเตอร์อะไรมันอยู่ในหูเรามากขึ้นแล้วเนี่ยครับบางทีเนี่ยอย่างนักร้องเนี่ยนะครับบางคนถ้าเกิดไม่ได้ใช้อินเอียร์มอนิเตอร์เขาก็จะขอเป็นเวทมอนิเตอร์ด้านหน้าเขาบางทีถ้าเกิดเขารู้สึกว่ามันไม่ชัดเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะขอเพิ่มนะครับพอขอเพิ่มปุ๊บบางทีมันเกิดการฟีดแบ็กมีการไมค์หอนบ้างอะไรบ้างครับพอมาอยู่ในรูปแบบของหู
ฟังแล้วเนี่ยเขาอาจจะเปิดเวทมอนิเตอร์ที่เบาลงแค่แบบคลอมาบางทีเขาถอดหูแบบเพื่อเช็คอะไรบางอย่างที่นี่เนี่ยในเรื่องของการบาลานซ์เสียงต่างๆเนี่ยอาการไมค์หอนก็จะน้อยลงนะครับผมมองว่าเป็นประโยชน์เหมือนกันนะแล้วก็อาจจะเป็นข้อดีทั้งซาวด์เอนแล้วก็ตัวคนร้องเองครับผมและอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำสายห้องซ้อมนะผมว่าอันนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากๆมีบางห้องซ้อมที่เขาเริ่มใช้ระบบไวเลสมอนิเตอร์ในการซ้อมแทนที่จะใช้ตัวมอนิเตอร์ที่เป็นลำโพงเป็นหลักแล้วนะครับผมก็มีหลายห้องเหมือนกันเนาะคือในห้องซ้อมเนี่ยมันเป็นสเกลที่เราสามารถควบคุมระบบสัญญาณได้ค่อนข้างเสถียรกว่างานไลฟ์พอตัวเลยทีเดียวเพราะมันเป็นระบบปิดด้วยนะแล้วสัญญาณรบกวนในห้องมันก็คงจะน้อยมากๆครับคือระบบไวเลสมอนิเตอร์เนี่ยผมมองว่ามันไม่ใช่แค่แบบเรื่องการถนอมหูของคนเล่นหรือว่าคนซ้อมได้ยินชัดเจนขึ้นแล้วนะผมมองในเรื่องของอุปกรณ์อุปกรณ์ในห้องนั้นด้วยคือถ้าเกิดแบบสมัยผมซ้อมดนตรีเนี่ยโอ้โหสมัยก่อนอย่างห้องแบบ4x4 5x5 อะไรเงี้ยคือกล้องอย่างเดียวมันก็ล้นแล้วถูกต้องไหมครับพอกล้องมันเสียงดังมากๆแล้วเครื่องอื่นๆเขาก็ต้องเปิดตู้แบบเพื่อแบบแข่งกับเสียงกลองครับสรุปภาพรวมมันล้นนอกจากฟังไม่เคลียร์แล้วเนี่ยหูเราจะไปก่อนด้วยนะครับอุปกรณ์ที่แบบเราไปเร่งเนี่ยบางทีมีให้เห็นเลยนะครับแบบเร่งจนดังเกินจนแบบตู้ไหม้อะไรเลยก็มีผมก็เลยมองว่ามันช่วยถนอมอุปกรณ์ดนตรีไปในตัวด้วยนะครับถ้าใช้ระบบนี้แต่ผมไม่ได้หมายความว่าคุณจะแบบในห้องทั้งห้องไม่ต้องมีลำโพงตู้มอนิเตอร์อะไรเลยคือมันก็คงยังต้องมีอยู่ครับแต่ว่าคุณสามารถเปิดได้เบาขึ้นพอคุณเปิดได้เบาขึ้นเนี่ยภาพรวมเสียงเนี่ยมันก็จะไม่ล้นนะครับผมเสียงในหูของคนฟังก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นคนที่ใช้ระบบไวเลสมอนิเตอร์ในห้องซ้อมน่าจะแฮปปี้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาได้ยินเสียงภาพรวมค่อนข้างชัดเจนมากยิ่งขึ้นและที่ผมเจอบ่อยๆเลยนะในห้องซ้อมก็คือไมค์หอนครับเพราะว่าลำโพงอยู่ใกล้ในห้องห้องมันแบบ 5-6 เมตรอะไรอย่างเงี้ยมันน้อยเกินไปสำหรับที่จะเปิดดังในระดับนั้นนะครับถ้าใช้เป็นระบบไวเลสมอนิเตอร์เนี่ยลองนำไปใช้ดูครับผมว่าเวิร์กมากๆเลยและอีกสายหนึ่งนะที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันก็คือในเรื่องของสายโปรดักชันอันนี้เนี่ยใช้งานได้หลากหลายอยู่นะคือเวลาเราถ่ายคลิปพวกคลิป cover กองของเด็กๆอะไรเงี้ยผมจะใส่หูฟังเลยพอเป็นระบบไวเลสเนี่ยมันง่ายมากๆเลยเพราะว่ามันต่อแล้วผมจะถ่ายตรงไหนก็ได้ไม่มีสายมาเกะกะระยางอะไรเงี้ยครีเอทมุมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วมันก็ช่วยทำให้มุมภาพมันมีความเป๊ะมากยิ่งขึ้นนะครับหรือแม้แต่กระทั่งบางทีผมถ่ายคลิปคนเดียวแบบนี้เนี่ยผมก็เอาตัวเนี้ยไปต่อกับตัวกล้องของผมช่องหูฟังนะครับเพื่อฟังเสียงที่ผมพูดอยู่ว่าเสียงเป็นยังไงบ้างผมพูดเบาเกินไปหรือเปล่าหรือว่ามันมีเสียงอะไรขอกแขกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีผมเจอครับพูดไปพูดมาแบบตัวนี้อยู่ดีๆก็โหมดไฟล์เสียเลยครับจบเลยนะครับการใช้ระบบมอนิเตอร์ตรงนี้เพื่อฟังเสียงตัวเองผมว่าอันนี้ก็เวิร์กมากๆเลยเนาะอย่างผมถ่ายเองทำอะไรเองคนเดียวทุกอย่างไงมันก็เลยจะแบบว่าไม่มีใครมาดูว่ามีปัญหาหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีพูดไปแล้วแบบเรียบร้อยครับอัดใหม่ นะอันเนี้ยเวิร์กมากๆเลยครับต่อมาเรามาดูสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างชอบและข้อสังเกตในการใช้งานของเจ้า X Vive U4 ครับว่ามีอะไรบ้างสิ่งที่ผมชอบเลยนะครับก็คือในเรื่องของดีไซน์ที่แบบสวยงามมากๆเลยเนี่ยขนาดแบบเล็กๆกระทัดรัดพกพาไปแบบง่ายดายมากๆการใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะง่ายดายเรียนรู้ไวนะครับเอาท์พุตของตัวหูฟังที่เชื่อมต่อเนี่ยก็ค่อนข้างแรงกำลังดีแบบเหมาะสมกับการใช้งานกับหูฟังอินเอียร์แบบสบายๆเลยนะครับในส่วนของข้อสังเกตของเจ้า X Vive U4 เนี่ยนะครับมีหลายข้ออยู่เหมือนกันนะครับที่คุณควรจะคำนึงก่อนที่จะซื้อมาใช้เรื่องแรกเลยก็คือในเรื่องของระบบเสียงแบบโมโนเนาะเสียงมันจะโฟกัสอยู่ตรงกลางข้อดีคือมันโฟกัสครับแต่ว่าในอีกมุมมองนึงเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใช้ระบบมอนิเตอร์ที่เป็นสเตอริโออยู่แล้วมันก็จะรู้สึกตังหิดใจนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีแบบมิติที่มันวิ่งแบบดูกว้างๆอะไรเงี้ยมันจะดูแคบๆอยู่ตรงกลางอย่างเดียวเลยเนาะแต่ถ้าใครใช้เป็นระบบโมโนอยู่แล้วหรือว่าไม่เคยใช้เนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยครับเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการรับส่งสัญญาณโอเคแหละครับว่าเคลมมาที่27 เมตรเนี่ยมันก็อยู่ในสเกลระดับตามร้านตามฮอที่แบบไม่ได้ใหญ่มากถึงแม้ว่าจะเคลมมาที่27 เมตรก็จริงแต่ว่าในสถานการณ์จริงเนี่ยเราอาจจะไปเจอสัญญาณรบกวนด้วยความที่ตัวนี้มันเป็นคลื่น 2.4 ใช่ไหมครับเราต้องเจอแน่ๆแหละสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณอื่นๆบางทีมันก็อาจจะมีขาดหายไปบ้างนะซึ่งมันสามารถแก้ได้ด้วยการเปลี่ยน channel หา channel ช่องที่มันแบบไม่มีสัญญาณรบกวนหรือมีสัญญาณรบกวนน้อยที่สุดให้มันราบรื่นที่สุดได้นะครับอันนี้ก็สามารถแก้ไขได้ครับอีกข้อสังเกตนึงนะครับถ้าเกิดคุณจะเอาตัวนี้เนี่ยไปใช้เป็นแบบว่า6ตัวรับ6ตัวส่งแบบแยกกัน6จุดเลยเนี่ยนะครับก็ส่วนตัวก็มองว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามี channel ไหนมันเกิดสัญญาณชนหรือรบกวนจนแบบกระตุกหรือไม่สามารถเล่นได้แบบไม่มีเสียงออกมาเลยผมก็จะมองว่ามันจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยน channel เพื่อหา channel ที่มันมีสัญญาณรบกวนน้อยที่สุดผมว่าเซฟสุดเลยก็คือใช้ตัวส่งเนี่ยพร้อมกันแค่แบบสัก 3-4 ตัวก็พอแล้วเหลือสัก 2-3 ช่องให้แบบเอาไว้แก้ไขปัญหาเผื่อเจอสัญญาณชนอันนี้น่าจะเวิร์กกว่านะครับและเรื่องต่อมาอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ
นะครับเป็นเรื่องที่ต้องคุยกับ Sound End ด้วยเนาะก็คือเรื่องของระบบ System เนี่ยต้องมารองรับระบบ Aux Out การ Routing สัญญาณมอนิเตอร์ต่างๆอันนี้ต้องคุยกับ Sound Engineer ของที่ร้านหรือสถานที่ที่คุณไปเล่นนะครับแต่ถ้าเกิดมีระบบทำมอนิเตอร์ของตัวเองมีซับมิกอะไรเป็นของตัวเองที่แบบเขาส่งสัญญาณมาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนี้ค่อนข้างราบรื่นครับไม่น่ามีปัญหาอะไรครับภาพรวมของเจ้า X-Vive U4 เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับผมสุดท้ายนี่นะก็ต้องขอบคุณทาง X-Vive ที่ส่ง U4 เนี่ยมาให้ผมได้ทดลองใช้และนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมก็ถ้าใครสนใจเนี่ยในประเทศไทยก็จะมีดิสติบิวเตอร์อย่างเป็นทางการด้วยนะก็คือร้าน CT Music นั่นเองนะครับสามารถไปสั่งซื้อได้เลยครับและถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ยลองพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาดูในวันนี้เนี่ยผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ